สวัสดีครับ รู้ก่อน ป้องกันได้ รักษาทัน วัณโรค tuberculosis หรือ TB วัณโรค tuberculosis หรือ TB คือโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียชื่อว่า Mycobacterium tuberculosis เชื้อชนิดนี้มีความทนทานสูงต่อสภาพแวดล้อมและสามารถอยู่ในอากาศได้นานวัณโรคไม่ได้เป็นเพียงโรคของปอดเท่านั้นแต่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของร่างกายมนุษย์การแพร่กระจายเชื้อเกิดขึ้นผ่านทางอากาศเมื่อผู้ป่วยวัณโรคปอดไอจามหรือพูดเชื้อแบคทีเรียจะออกมากับละอองเสมหะขนาดเล็กที่เรียกว่า droplet nuclei ซึ่งมีขนาดเพียง 1-5 ไมครอนละอองเหล่านี้สามารถลอยอยู่ในอากาศและถูกสูดดมเข้าสู่ทางเดินหายใจของผู้อื่นได้โดยตรงเมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายมันจะเดินทางผ่านหลอดลมลงไปจนถึงถุงลมปอด alveoli ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะส่งเซลล์เม็ดเลือดขาวมากำจัดแต่หากร่างกายอ่อนแอเชื้อจะเริ่มแบ่งตัวและทำลายเนื้อเยื่อปอดก่อให้เกิดการอักเสบและการสร้างพังผืดในตำแหน่งที่เชื้อเจริญเติบโตอาการสำคัญที่เป็นสัญญาณเตือนของวัณโรคปอดได้แก่การไอเรื้อรังติดต่อกันเกิน 2 สัปดาห์อาจมีเสมหะปนเลือดเจ็บหน้าอกขณะหายใจหรือไอนอกจากนี้ยังมีอาการทางระบบร่างกายเช่นไข้ต่ำๆในตอนเย็นเหงื่อออกผิดปกติในตอนกลางคืนเบื่ออาหารและน้ำหนักตัวลดลงอย่างรวดเร็วหากไม่ได้รับการรักษาเชื้อจะทำลายเนื้อปอดจนเกิดเป็นโพรงฝีในปอด cavitation จะทำให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนลดลงและเป็นแหล่งสะสมเชื้อจำนวนมหาศาลซึ่งอาจส่งผลให้เกิดอาการไอเป็นเลือดสดๆ hemoptysis เนื่องจากเชื้อกัดกร่อนเส้นเลือดฝอยในปอดวัณโรคสามารถแพร่กระจายผ่านระบบเลือดและน้ำเหลืองไปยังอวัยวะนอกเหนือจากปอด extrapulmonary TB เช่นต่อมน้ำเหลืองกระดูกสันหลังเยื่อหุ้มสมองและไตซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังและการสูญเสียหน้าที่ของอวัยวะนั้นๆตามมาการวินิจฉัยที่แม่นยำประกอบด้วยการตรวจเสมหะเพื่อหาตัวเชื้อภายใต้กล้องจุลทรรศน์ Sputum AFB smear หรือการเพาะเชื้อและการถ่ายภาพเอ็กซเรย์ทรวงอก Chest X-ray เพื่อดูลักษณะสีและตำแหน่งของพังผืดหรือโพรงในปอดวัณโรคสามารถรักษาให้หายขาดได้โดยการรับประทานยาต้านจุลชีพหลายชนิดร่วมกันเช่น Isoniazid Rifampicin Pyrazinamide และ Ethambutol การรักษาต้องใช้เวลานานต่อเนื่องอย่างน้อย 6-9 เดือนเพื่อกำจัดเชื้อที่แบ่งตัวช้าและเชื้อที่แฝงตัวอยู่ให้หมดสิ้นปัญหาสำคัญของการรักษาคือวัณโรคดื้อยาซึ่งเกิดจากการที่ผู้ป่วยรับประทานยาไม่สม่ำเสมอหรือหยุดยาเองก่อนครบกำหนดการกระทำนี้ทำให้เชื้อที่เหลือรอดพัฒนาการกลายพันธุ์จนยามาตรฐานไม่สามารถฆ่าได้ทำให้การรักษายากขึ้นกว่าเดิมและต้องใช้ยาที่มีผลข้างเคียงสูงกว่าเดิมครับการป้องกันวัณโรคเริ่มต้นจากการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในที่ชุมชนหรือเมื่อมีอาการไอจัดที่อยู่อาศัยให้มีการระบายอากาศที่ดีและแสงแดดส่องถึงเพราะรังสี UV สามารถฆ่าเชื้อวัณโรคได้ครับการตรวจสุขภาพเป็นประจำจะช่วยให้พบโรคได้เร็วและลดการแพร่กระจายสู่ผู้อื่นฝากกดไลค์ติดตามและแชร์จะได้ไม่พลาดหากต้องการความรู้ด้านสุขภาพเรื่องใดเขียนมาแนะนำได้ครับสุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเราเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข Good health starts here for a long and happy life